นับสนุนโดยปิยเวทแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจพร้อมออกรถที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โปด้วยวงเงินกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทยางรถยนต์ Bridgestone โซลูชันสำหรับทุกจุดหมายที่แตกต่างสวัสดีครับแฟนๆรถไลฟ์ไทยแลนด์ .tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาวและอยู่ในงานเวียงจันทร์ International Motor Expo 2022 วันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง Motor Expo ของเวียงจันทร์ที่เชิญเรามาชมงาน Motor Expo ของเขาเดี๋ยวเรามาดูครับท่านผู้ชมครับว่างาน Motor Expo ของเวียงจันทร์มีอะไรน่าสนใจจะบอกได้เลยครับรถไฟฟ้าเพียบและที่อยู่ด้านหลังผมนี่คือ Atto 3 ครับนี่คือ BYD แบรนด์ BYD เข้ามาในตลาดของประเทศลาวค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะเขามีหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดลที่อยู่ด้านหน้าเรา Atto 3 ขายในบ้านเรานะครับขายที่ลาวด้วยนี่คือ E2 นะครับ E2 นี่เป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กนะเป็นแฮชแบ็กดูบ้านเราไม่ได้เอาเข้ามานะครับบ้านเรา BYD Seal BYD Dolphin จะเข้ามาในปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับแต่นี่เป็น E2 นะเป็นไฟฟ้า 100% เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก2คันนะครับขอบคุณนะคะขอบคุณมากนี่ครับนี่หยวน plus นี่อีก1คันที่น่าสนใจดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะโดนใจเรามากๆนะครับดูวัสดุอุปกรณ์นะครับของ BYD เขาไม่ได้ขี้เหร่เลยค่อนข้างที่จะหรูหราด้วยซ้ำดูภายในนี่ดูภายในนะครับรถที่บ้านเราไม่ได้เอาเข้ามานะครับหยวน plus EV 100% เหมือนกันและอีก1คันคือ BYD Han BYD Han คือรถสปอร์ต EV นะครับที่เขาบอกว่าเป็น Tesla Killer 0 ถึง 100 3.9 วินาทีนะเหมือนเบนซ์ไหมนะครับเราเคยขับกันแล้วเราเคยพาท่านผู้ชมไปลองกันมาแล้วนะครับดูภายในบอกแล้วว่าเขาไม่ขี้เหร่เลยและอนาคตบ้านเราพวงมาลัยขวาไม่น่าจะมีนะครับนี่แล้วดูด้านท้ายครับเขาเป็นรถสปอร์ตที่เน้นตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลังมากๆใหญ่มากครับใหญ่มากอิจฉานะครับอิจฉาลาวเลยนะมีรถไฟฟ้าดีๆให้คุณลองให้คุณเลือกได้เยอะมากๆนะครับนี่คือ BYD และอย่างที่เรียนให้ทราบครับตลาดรถยนต์ในประเทศลาวนะถ้าเป็นรถไฟฟ้าปีที่แล้วแค่1,000 คันเท่านั้นแต่เขามีแบรนด์รถไฟฟ้าในลาวที่นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยมากกว่า10แบรนด์ด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นครับท่านผู้ชมครับนี่อีก1แบรนด์ที่น่าสนใจมากๆ JM EV นะครับนี่เป็นรุ่น GSE นะครับท่านผู้ชมดูดีไซน์บ้านเราไม่มี JM EV ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในบ้านเรานะครับแต่ในลาวมีแล้วสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย400 กว่ากิโลนะครับและเป็นรถยนต์นั่งนะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากก็อยู่แถวอันติสนั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูภายในขออนุญาตนะครับเรามาดูภายในดูดีไซน์ด้านหน้านะครับโอ้ล้อนี่เป็นแบบแอโรไดนามิกด้วยนะตัวนี้เป็นกันลมด้วยนะครับโอ้ดีไซน์มาใช้ได้เลยเว้ยมิชลินอ่ะยางมาดูภายในกันท่านผู้ชมดูภายในของเจ้า GM EV คันนี้ดูเกียร์โอ้โหดูคันเกียร์คล้ายอะไรไหมเนี่ยคล้ายหลายค่ายเหมือนกันนะเกียร์นี่ก็คล้ายเปอร์โยเหมือนกันนะครับแล้วดูดีไซน์จอกลางนะครับจอเดียวนะแต่แยก2จอนะครับเป็นจอแผ่นเดียวกันนะครับนี่เฮ้ยโอเคนะแล้วดูภายในด้านหลังนี่ดูเขาทำเป็นแบบนี้หมดแล้วนะเขาดูดีไซน์ดูด้านหลังนะครับสวยมากครับท่านผู้ชมนี่ด้านท้ายของเขานี่ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็น LED เต็มแนวนะครับสวยว่ะนะ EV Easy นะครับของเขาเรามาดูสเปคของเขาดีกว่าสเปคของเขานะครับ150 แรงม้านะเจ้า GSE นี่นะ225 นิวตันเมตรแบต60 กิโลวัตต์นะครับเรนจ์ระยะทางไม่ใช่400ครับท่านผู้ชมครับขอโทษที500 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1ครั้งถ้าชาร์จ DC 30 นาทีถ้าชาร์จ AC 8 ชั่วโมงอันนี้คือ0 ถึง 100เลยนะ8 ชั่วโมงดิสเบรก4 ล้อด้วยอ๋อเห็นไหมอีก1แบรนด์รถไฟฟ้าที่บ้านเราไม่ได้เจอเลย
และนี่บ้านเราถอดไปแล้วถอดใจไปแล้วเซเรสนี่เป็นเซเรส3เป็น SUV เป็น BSUV นะครับบ้านเราถอดใจไม่มีแล้วนะครับถ้าบ้านเราจะประกอบที่อินโดนีเซียและนำเข้าแต่นี่จีนกล้องรอบคันภายในหรูหรามากครับเดี๋ยวให้ไปดูเสียดายนะเซเรสเนี่ยผมค่อนข้างเสียดายในบ้านเรานะครับนี่ครับดูนี่นะครับดูเกียร์ครับนี่เกียร์ดีดขึ้นมาเหมือน Land Rover ด้วยนะเวลาสตาร์ทแล้วนะครับปุ่มเกียร์จะขึ้นมาดูพวงมาลัยนะครับมีแฟนๆถามเข้ามาหลายท่านนะครับบอกว่าพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อน 70% ก็สมควรได้ก็บอกว่าที่ลาวเนี่ยมีไฟฟ้านะครับเขาใช้ไฟจากเขื่อนเข้ามาอยู่แล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากๆงานมีถึงวันไหนงานก็มีอีก9วันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้จัดอยู่ที่ iTech นะครับ iTech นะเขาเรียก iTech ที่เวียงจันทร์นะครับบ้านเราจี๊ปมีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็น Grand Cherokee พวงมาลัยซ้ายนี่ Rubicon ตัวนี้โคตรน่าสนใจ Wrangler Rubicon 4xe Plug-in Hybrid บ้านเราเข้าปีหน้าวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ36 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ1ครั้งนะครับดูโคตรดุบ้านเรา5 ล้านแต่ถ้าเข้าไปเป็น Plug-in Hybrid ราคาน่าจะลงนะเพราะตัวนี้บวกกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าได้ภาษี Plug-in Hybrid มาช่วยนิดหน่อยนะครับก็น่าจะลงมาเพราะตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบปกติมัน5 ล้านกว่านะครับตัวนี้ถ้า4 ล้านกว่าสนหรือเปล่าบ้านเราไม่รู้แต่ที่นี่ขายแล้วพวงมาลัยซ้ายแล้วเขาเป็นแบรนด์เดียวกับเปอร์โยอยู่แล้วครับในอัมเบร่าของเขาเปอร์โยจีปอยู่ด้วยกันอยู่แล้วปีหน้าเปอร์โยที่ลาวนี้จะมีรถกระบะเปอร์โยมาด้วยนะใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu 1.9 ลิตรดีเซลจะเปิดตัวที่นี่นะครับบ้านเราไม่รู้จะมีหรือเปล่าในความเป็นรถกระบะเปอร์โยแต่ที่ลาวเปิดตัวปีหน้าและนี่อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ครับท่านผู้ชม Y-Master Y-Meister คือเขา Y-Meister นะครับนี่เปิดตัวที่งานนี้อย่างเป็นทางการเปิดแบรนด์ครั้งแรกด้วยนะที่ลาว Y-Meister W5 วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆนะครับ400 กว่ากิโลนะครับแรงม้า215แรงม้าระบิด225นิวตันเมตรเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันคันนี้เราจะลองขับกันเราจะมีคลิปลองขับให้แฟนๆได้เห็นว่า Y-Meister เขาดีแค่ไหนนำเข้าโดยลาวธานีแต่บอกได้เลยหรูด้วยขับดีด้วยและนี่คือ Toyota ของลาวธานีนะครับนี่ Toyota Corolla Cross ก็มีนะครับ Fortuner ก็มีนี่ Vios แต่ที่เท่ๆ Land Cruiser Prado รถที่เขาขายดีที่สุดแล้วนะครับในลาว Land Cruiser Prado บ้านเราไม่ขายแน่นอนแต่นี่นิสสันถึงแม้ว่าจะไม่มีรถไฟฟ้าแต่เขามีนิสสันนาวาร่าในตัวแต่ง Black Edition นี่น่ารักมากนะครับดูชุดแต่งเขา Extreme GT โอ้โหแต่นี่เป็นพลาสติกเว้ยเฮ้ยจะลากไหวไหมเนี่ยน่าจะเป็นแค่ตัวชุดแต่งเฉยๆนะใช้งานไม่น่าจะได้แต่เท่ว่ะดูสวยดีนะครับแล้วก็มีตัวนี้ผมชอบเจ้าเทอร่าตัวชุดแต่ง Maximus นะครับราคาเพิ่มขึ้นมาอีกไม่เท่าไหร่แต่สวยมากๆนะครับเจ้าเทอร่าที่ขายในลาวนะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยวนะ 2.5 ดีเซลนะครับ190 แรงม้าตัวนี้ไม่มีเทอร์โบคู่นะในลาวมีแค่เทอร์โบเดี่ยวแต่มันแต่งดีมากสวยบ้านเราน่าจะมีชุดแต่งแบบนี้บ้างนะดุดีว่ะเท่ดีไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นโฟตอนในบ้านเราโฟตอนไม่มีรถกระบะโฟตอนในบ้านเราจะมีแค่รถบรรทุกเท่านั้นไม่ใช่รถ10 ล้อจะมีแค่รถบรรทุกเท่านั้นนะครับแต่ในจีนเขามีรถกระบะนี้เครื่องเขาใช้เครื่องเทอร์โบเหมือนกันแหละ 2.0 มั้งเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับนะครับเขาใช้เครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบอยู่แล้วนะครับเกียร์6 สปีด163 แรงม้า380 นิวตันเมตรเหลืออันนี้4x4ด้วยเฮ้ยไม่ขี้เหร่หรอกแต่บ้านเราโฟตอนรถกระบะขายไม่ได้สบายดีโอ้ยโดนเข้าไปแล้วนี่คือเสียงตื่นเต้นของงานนี้นะเขาจะมีการพรีเซนต์รถในแต่ละบูธของเขาโดยเฉพาะการอยากจะได้รถคู่ใจด้วยอยากจะได้ของพิเศษเนาะให้กับครอบครัวของทางคนทานหรือว่าตัวทานเองอย่างนี้แม่มาบูธของพวกเขาได้เลยนี่
เขาจะ เหมือน มี จี๊ ร ป ถ ล้วนๆเหมือนแรงเลอร์เป๊ะ เลื่อนกันนะ โคตรสวยนี่คือเครื่อง 2.0 ลิตรเบนซินเทอร์โบนะตัวนี้ โอ้ 38,600 เหรียญนะครับราคาเครื่อง2,000 ซีซีอย่างที่บอกนะครับ163 แรงม้า 380 นิวตันเมตร แต่แม่งโคตรสวยดู สวยมาก แอร์โดยสโปกเมนสามารถ เบามากครับท่านผู้ชมแผงประตู เห็นมันบึกๆดูแบบนี้นะโคตรเบา ด้านนอกแบบนี้เนาะอยากสตาร์ทเครื่องไว้ก็สามารถสตาร์ทเปิดแอร์ปะไว้ได้เลย และนอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบเกี่ยวกับระบบแบตเตอรี่หรือว่าตรวจสอบ โอ้ตายปรับไฟฟ้าครับไม่น่าเชื่อ ควบคุมต่อโดย โอ้ผมก็นึกว่าปรับแบบแมนนวลนี่ปรับไฟฟ้าโอ้แล้วดูเกียร์ท่านผู้ชมมาดูหัวเกียร์ดูโคตรดีอ่ะดูดิแอร์เพิร์กนี่ออโต้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับนี่ระบบขับเคลื่อน244L นะครับปลดล็อกได้ดิฟล็อกได้ด้วยนะครับโอ้ยดูเกียร์สวยว่ะ ฟ้าชาร์จ โคตรเท่ สามารถชาร์จไฟได้ไวทันใจกันเลย และนอก 38,000 เหรียญ แอตโต้3ของเฮาพานกันไปแล้วอีกรุ่นหนึ่งแบบครอบครัว นี่ อยากแนะนำกับรุ่นอี นี่ ส ถอดราคาได้ด้วยอ่ะเอากับเขาดิ กับอีหลีเนาะ ลุย ใน โคตร การ โคตร ใช้พลังงานและนอกจากนี้ยังสะดวกสบายเพราะว่า สุดครับตัวนี้ ครอบครัวเนาะสามารถ BAIC ขับขี่เนาะ แรงบันดาลใจแน่นอนอยู่แล้วจี๊ปเห็นนะครับ รุ่นนี้คือ BJ40 มันเป็นเครื่องดีเซลนะ ที่บอกว่า 2,000 ซีซีเทอร์โบเนี่ย เป็นดีเซลดูดิ เอาไหม หน้าตาแบบนี้เอาไหม โคตรสวยอ่ะ สวยจริงๆนะครับ ทรงสูงนั่นเองเนาะทำง่ายสะดวกสบาย ดูดีมาก ล้านกว่าบาท บ้านเราไม่รู้เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ไม่มีตัวแทนจำหน่ายด้วย แล้วก็นี่ครับเนต้า นี่เนต้าอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์เนต้ายูโปรที่เรามาลองขับแล้วแต่สีนี้เราไม่ได้เห็นนะ ในวันที่เรามาลองขับเราขับสีขาว นี่สีฟ้าสวยนะครับ บ้านเราปีหน้าเจอกันแน่ๆลุ้นว่าราคาต่ำล้านนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ เยี่ยมสวยลุ้นนะครับดูนะรถสามารถใส่ได้ เป็นเนต้ายูโปรที่จะไปขายบ้านเรานะครับ จะเป็นรุ่นไมเนอร์เชนหน้าตาเนี่ยไม่ได้เหมือนอย่างนี้หรอกจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าไมเนอร์เชนแล้ว แต่ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันเพิ่มระบบการขับขี่แบบอัตโนมัติเพิ่มเข้ามาในตัวนี้ แต่ว่าแบตเตอรี่เดียวกันกับที่เราลองขับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้นะสนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก มานี่มาสด้านะครับก็เป็นรถธรรมดาในความเป็นมาสด้ายังไม่มีอะไรใหม่ๆนะมาสด้าก็เหมือนกับบ้านเราและนี่คือเกียร์น่าสนใจเกียร์ที่นี่นะครับ เกียร์แน่นอนครับของบ้านเรามีเฉพาะคาร์นิวัลแต่ที่ลาวมีหลายรุ่นให้เลือกมากๆมีรถหน้าขนาดเล็กด้วยโซลูโต้ก็มีและมี SUV ที่เป็นเบอร์หนึ่งของเขานะครับเซ็ตลอสนี่ตัวเนี้ย1,400 ซีซีเทอร์โบตัวนู้น 1,600 ซีซีเทอร์โบไม่มีไฮบริดนะนี่ดูตัวนี้บ้านเราไม่มีเสียดายแต่ดูดิโอ้สวยๆนี่เป็นชุดแต่งนะครับ GT Line ไอ้อย่างนี้ไอ้เนี้ยไอ้เกศพญานาคแบบนี้เราไม่น่าจะใช่นะบ้านเรานะครับแต่นี่ก็คือชุดแต่งของเขาสวยเหมือนกันนะไปดูภายในดูดีมากครับท่านผู้ชมดูภายในเขาค่อนข้างที่จะดีไซน์ทันสมัยมากๆจอลอยตัวอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวเซตลอสเนี่ยเป็นรถ SUV ที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของลาวนะโอ้เว้ยนะครับนะรถแบบนี้บ้านเราไม่มีเพราะบ้านเราเป็นพวงมาลัยขวาไงน่าเสียดายเนี่ยรถยนต์เก่งเล็กไม่ต้องหวังบ้านเราไม่มีแน่นอนนะครับไม่ต้องหวังแต่มันก็น่ารักดีนะและนี่ครับอีกหนึ่งรุ่นที่ซ่อนตัวไว้ของจีลี่นะครับเราเรียกจีลี่แต่ที่นี่เขาเรียกกีลี่นะใช้กอไก่สะกดนะครับกีลี่ดูนี่รถไฟฟ้าของเขาย่า
Geometry C มาบ้านเราแน่นอนในอีก 2 ปี 2024 เราได้เจอกับตัวนี้ Geometry C นะครับแต่เป็นในรุ่น Minor Change นะ เราได้เจอกับเขาโอ้ไฟฟ้าล้วนๆมาดูภายในดีกว่าเนียบแค่ไหน เพราะกีลี่นี่ก็คือ Volvo นะครับอยู่ใน Avera ของ Volvo ดูดีไซน์กันท่านผู้ชมจะเห็นแล้วว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วจะร้องว้าวดูนี่คือจีลี่นะหรือกีลี่สวยไหมล่ะส่วนตัวผมว่าสวยมากๆนะครับแล้วดูได้การเดินได้เขานี่มาจากวอลโว่ล้วนๆเลยเนี่ยเบาะเบอร์เนี่ยมาจากวอลโว่ล้วนๆนะครับโอ้ระบบความปลอดภัยไฮเทคมาครบเพราะความเป็นวอลโว่นะครับแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องของระบบความปลอดภัยเขามาเต็มนะและนี่ด้านหลังเขาจะเป็นรถแบบนี้นะแบบแฮชหน่อยๆนะครับดูภายในด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังงามๆนะครับนั่งสบายนะผมเคยนั่งไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลองขับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาลองขับเขาซะหน่อยนะนี่ชาร์จ CT Type 2 อยู่แล้วนะครับ Type 2 นะสบายสวยๆนี่ดูด้านท้ายนะครับ Geometry นี่ว่าสวยแล้วนะบ้านเราจะเป็นรุ่นใหม่กว่านี้ด้วยนะครับที่เปิดตัวไม่ได้ไฟฟ้าเราก็นึกว่าไฟฟ้าไม่ใช่ไฟฟ้าแต่โอ้งานประกอบดีว่ะงานประกอบดีมากนะครับนี่ดูลึกนะแขนกว่านะครับเห็นนะน่าตื่นเต้นกับความเป็นรถไฟฟ้าที่นี่นะเขามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับแต่รุ่นอื่นของกีลี่นะครับจะเป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบนะครับอย่างนี้คูเรนี่ก็เป็นรถ crossover นี่ดูสวยไหมล่ะไม่จำเป็นต้องไฟฟ้าก็ขายได้นะครับผมว่าแต่ในบ้านเรานะครับยังไงเขาก็ต้องเดินเทคโนโลยี Plug-in Hybrid กับไฟฟ้านะครับพวกคูเรไม่น่าจะเข้ามาเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปในเทอร์โบนะสวยนะนี่นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานอัสคาร่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆที่นี่นะครับเพราะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะโอเคมากๆขอบคุณมากค่ะนะครับตัวนี้และนี่เบี้ยน้อยหอยน้อยหันมาดูทางนี้เบาจุนเป็นไงน่ารักไหมรถ S เป็นมันจะบอก SUV ไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ4 ที่นั่งแต่เป็น2 ประตูนะแป้นแลนมานะแป้นแลนมากที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ดูดีอ่ะมันไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่มือจับนี่เรียบไปกับตัวรถด้วยนะเฮ้ยมานี่เลยดูดีเลยนี่ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้เป็นไงเฮ้ยดูไม่ขี้เหร่เบาจุนบ้านเราไม่มีข่าวเลยนะครับว่าจะมีตัวแทนจำหน่ายเจ้าใดที่จะเอาเบาจุนเข้าไปจำหน่ายไม่มีนะแล้วก็นิวบูลิงมีข่าวอยู่บ้านเราเหมือนกันแต่เช็คล่าสุดแล้วนะครับไม่มีการทำตลาดบูลิงแน่นอนนะครับบูลิงนี่เป็นรถ SUV เป็นรถ EV ขนาดเล็กที่ขายดีมากๆของจีนเปิดไม่ได้นะครับแต่มันน่ารักดีนะดูตัวมันก้องแก๊งแหละนะครับรถในกลุ่มนี้ขับก้องแก๊งขับแบบระยะไกลไม่ได้หรอกขับได้แค่ระยะสั้นๆนะครับท่านผู้ชมอย่างเนี้ยแต่นี่คือตลาดรถจีนในประเทศลาวท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่างานเวียงจันทร์ International Motor Expo 2022เขาเนี่ยรถจีนเข้ามามีบทบาทเยอะมากๆและตลาดประเทศลาวกลายเป็นอีกหนึ่งตลาดของรถจีนที่เป็นไฟฟ้าที่ผมพูดคำว่ารถจีนคือรถจีนไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทเยอะนะที่ลาวเนี่ยสถานีชาร์จไม่ได้เยอะเขาชาร์จที่บ้านกันแต่ราคาค่าน้ำมันแพงมากที่นี่รถไฟฟ้าเลยกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าของประเทศลาวเขาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับชาวลาวที่ให้การต้อนรับเราอย่างดีเราต้องขอบคุณผู้จัดงานเวียงจันทร์ International Motor Expo 2022 มาที่เชิญ Autolife Thailand TV มาชมบรรยากาศงานที่นี่มาชมเทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่นี่แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาทักทายที่เข้ามาถ่ายรูปร่วมกับเรามีโอกาสนะครับเราจะกลับมาเยี่ยมเยือนที่ลาวกันอีกครั้งหนึ่งเพราะยังมีรถไฟฟ้าอีกหลายรุ่นที่เราอยากลองขับและเราได้ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่สละเวลาในการรับชมไลฟ์ครั้งนี้มีอะไรตะกุกตะกากขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะมันยุ่งเหยิงมากๆและเสียงโอ้โหสนุกสนานมากๆในงานนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารายการรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ